ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinary ปินกันอีกครั้งนะครับก็คลิปนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับ My iPad Air Accessory นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเรามีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างสำหรับ iPad Air เครื่องนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับมาเริ่มกันที่ชิ้นแรกนะครับเป็นเคส iPad นะครับเราสั่งเคสนี้จาก Shopee นะครับอันนี้เป็นสีม่วงเนาะม่วงแบบว่าลาเวนเดอร์นิดนึงนะครับก็ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ที่ร้านเนี่ยจะแถมตัวสติกเกอร์มาให้เราด้วยนะครับก็เคสเป็นแบบไตรฟอนนะครับสามารถทำเป็นตั้งแบบเตี้ยๆแบบเนี้ยเพื่อใช้ในการจดโน้ตการเขียนก็ได้เนาะหรือว่าเราจะใช้ตั้งแบบสูงนะครับเพื่อดูความบันเทิงต่างๆเนาะดู Netflix ดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับก็สะดวกดีนะครับแต่ว่าเคสนี้มีข้อเสียนิดนึงครับเพราะว่าตัวซิลิโคนข้างหลังเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนนะครับเนี่ยถ้าเราเผลอจับไปโดนขอบเมื่อไหร่เนี่ยตัว iPad เนี่ยจะหล่นออกมาค่อนข้างง่ายเหมือนกันก็ต้องระวังนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับตัวราคาเนี่ย100 กว่าบาทก็โอเคแล้วก็อีกข้อเสียนึงเนี่ยคือเวลาชาร์จปากกาครับต้องดูให้ตรงร่องแม่เหล็กนิดนึงมันถึงจะชาร์จได้มาต่อกันที่ชิ้นที่2นะครับคือ Apple Pencil นะครับอันนี้เป็นsecond gen นะครับอันเนี้ยก็เรารู้สึกว่ามันเขียนติดตัวหน้าจอดีนะครับเราเคยใช้รุ่นแรกเนี่ยมันจะลอยนิดนึงเนาะแล้วก็ชอบฟังก์ชันที่มันเคาะแล้วก็เปลี่ยนหัวปากกาเป็นยางลบอย่างเงี้ยครับก็สะดวกดีเวลาจดไม่ต้องไปนั่งขีดไปกดข้างบนนะครับแต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงว่าแบตในรุ่นนี้หมดค่อนข้างเร็วครับเพราะว่าอย่างรุ่นแรกครับเราชาร์จไว้แล้วก็ปล่อยไว้นานเหมือนกันเนาะกว่าจะหมดแต่รุ่นเนี้ยพอชาร์จแล้วกลับมาดูอีกทีก็หมดไปแล้วนะครับอย่างที่3นะครับคือบลูทูธคีย์บอร์ดเนาะก็อันนี้เราสั่งจาก Shopee นะครับราคา100 กว่าบาทนะครับก็ปกติเราจะใช้ตัวคีย์บอร์ดอันนี้ก็ต่อเมื่อเราจะออกไปนอกสถานที่เนาะหรือว่าต้องการพิมพ์อะไรจริงจังบน iPad นะครับเพราะว่าบางทีมาพิมพ์บนหน้าจออะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงเนาะอันนี้ก็สะดวกดีนะครับแต่ว่าอันนี้จะมีข้อสังเกตนิดนึงว่าตัวคีย์บอร์ดตัวเนี้ยบางทีเราพิมพ์ไปแล้วตัวอักษรมันไม่ติดเราก็ต้องนั่งกลับมาดูว่าที่เราพิมพ์ไปถูกไหมนะครับบางทีมันก็พิมพ์เพลินไปแล้วกลับมานั่งดูหายไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะครับชิ้นที่4นะครับเป็นที่ตั้ง iPad ตัวนี้เนาะก็ตัวนี้เราสั่งจาก Shopee เหมือนกันนะครับอันนี้มันก็สามารถปรับระดับขึ้นลงได้จะชอบเงยประมาณไหนก้มประมาณไหนเนาะตัวใหญ่เราจะมาใช้เวลาดูพวกYouTube เนาะแบบตั้งนอนดูแล้วตั้งอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องถือหรือว่าในวันที่ไม่อยากใส่เคสนะครับหรือว่าบางทีเราจะใช้เวลาพิมพ์งานหนักๆอย่างเงี้ยนะครับตั้งแล้วมันอยู่ในระดับสายตาดีเนาะไม่ต้องก้มให้ปวดคอนะครับแต่ทีนี้จะมีข้อสังเกตนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเราใส่เคสเนี่ยแล้วตั้งลงบนตัวที่ตั้งจะตั้งยากนิดนึงบางทีต้องถอดนะครับชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นกระเป๋าใส่ iPad นะครับอันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee เหมือนกันเนาะเราจะใช้เวลาจะเอา iPad ออกไปข้างนอกนะครับเราจะไม่ใส่รวมไปกับของในกระเป๋าอะไรเงี้ยเพราะเรากลัวเรื่อง iPad งอเพราะว่าได้ข่าวว่าiPad ที่เป็นพวกเจเนอเรชันใหม่ๆที่ไม่มีปุ่ม Home จะงอค่อนข้างง่ายเนื่องจากตัววัสดุที่ใช้เนาะเราก็จิตตกนิดนึงก็เลยหากระเป๋ามาใช้นะครับวันนี้ก็ใช้ดีเนาะหนาดีแล้วก็นุ่มนะครับข้างในเนี่ยiPad เนี่ยไม่น่าจะเสียรูปแน่นอนก็จบไปแล้วนะครับกับคลิป My iPad Accessory นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบของชิ้นไหนเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ใต้ description box ข้างล่างเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับบ๊ายบาย